ที่ผ่านมาเรามักจะพูดถึงหนังเจมส์บอนด์ฉบับที่เป็นทางการกันมาแล้วแต่อาจมีเพื่อนๆบางส่วนที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าครั้งหนึ่งในโลกภาพยนตร์เคยมีหนังเจมส์บอนด์ที่ผมขอเรียกว่านอกสาระบบเกิดขึ้นมาแล้วหนังเจมส์บอนด์นอกสาระบบมันคืออะไรและมีภาคไหนบ้างวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกันครับ หนังเจมส์บอนด์ที่ไม่เป็นทางการ Unofficial หรือแม้แต่ที่ผมเรียกว่านอกสาระบบนี้นิยามให้กับมันง่ายๆเลยก็คือหนังบอนด์ที่ไม่ได้ผลิตโดย Eon Production ครับซึ่งภาคที่ผลิตโดย Eon Production นี้ในปัจจุบันก็จะมีทั้งสิ้น 25 ภาคอย่างที่เราทราบกันดีครับส่วนภาคนอกสาระบบนี้ในปัจจุบันจะมีอยู่ 2 ภาคครับนั่นก็คือ Casino Royale ปี 1967 ที่ผลิตโดย Columbia Pictures และอีกภาคคือ Never Say Never Again ปี 1983 ที่ผลิตโดย Thalia Film และจัดจำหน่ายโดย Warner Brothers Pictures นั่นเองครับซึ่งก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ว่าหนังบอนด์นอกสาระบบทั้ง 2 ภาคนี้ฉายในปีเดียวกันกับหนังบอนด์ภาคที่เป็นทางการด้วยครับเลยเกิดเป็นคำพูดที่แฟนหนังเรียกว่า Battle of Bond นั่นเองครับโดยเรื่องแรกอย่าง Casino Royale ปี 1967 จะฉายก่อนหน้าหนังบอนด์ภาค You Only Live Twice เพียง 2 เดือนและ Never Say Never Again ปี 1983 ก็ฉายทีหลังหนังบอนด์ภาค Octopussy ราว 4 เดือนครับซึ่งหนังบอนด์ภาคที่เป็นทางการก็คว้าชัยชนะด้านรายได้ไปครองทั้ง 2 ภาคเลยครับสำหรับ Casino Royale ปี 1967 หรือในชื่อภาษาไทยคือทีเด็ดเจมส์บอนด์ 007 นี้เรียกได้ว่ามันคือหนังตลกล้อเลียนครับและนักแสดงที่รับบทเป็นเจมส์บอนด์ในเรื่องนี้ก็คือเดวิดนิเวนในวัย 57 ปีครับเนื่องจากว่าตามท้องเรื่องเนี่ยเจมส์บอนด์ในภาคนี้จะอยู่ในวัยเกษียณนะครับนอกจากนี้ยังได้เออร์ซูล่าแอนเดรสผู้รับบทสาวบอนด์คนแรกในประวัติศาสตร์จากภาคดรโนปี 1962 มาร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วยครับซึ่งผลตอบรับด้านคำวิจารณ์ก็ค่อนข้างไปในทางแง่ลบครับเรื่องต่อมาอย่าง Never Say Never Again ปี 1983 หรือในชื่อไทยคือพยัคฆ์เหนือพยัคฆ์นี้ดัดแปลงมาจากนิยายเจมส์บอนด์ของเอียนเฟลมิงตอน Thunderball ครับซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อปี 1965 นิยายเรื่องนี้ก็เคยถูกสร้างเป็นหนังบอนด์ภาคที่เป็นทางการมาแล้วในชื่อเดียวกันกับนิยายครับและก็เป็นเรื่องบังเอิญอีกว่าทั้งสองภาคนี้ก็รับบทโดยชอนคอนเนอรีเจมส์บอนด์ในตำนานเหมือนกันครับโดยสาวบอนด์ในเรื่องนี้รับบทโดยคิมเบซิงเกอร์และที่สำคัญยังมีโรแวนแอตคินสันหรือมิสเตอร์บีนที่เรารู้จักกันดีมาร่วมแสดงด้วยครับด้านคำวิจารณ์ก็ค่อนข้างไปในแง่บวกแม้รายได้จะน้อยกว่าหนังบอนด์ของโรเจอร์มัวร์ก็ตามครับคำถามต่อมาก็คือแล้วหนังบอนด์นอกสาระบบที่ว่านี้จำเป็นต้องดูไหมโดยส่วนตัวผมแนะนำว่าไม่ต้องดูก็ได้ครับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหนังบอนด์ที่เป็นทางการเลยและทั้งสองภาคที่กล่าวมานี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกันด้วยครับแต่ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะดูจริงๆผมก็ขอแนะนำว่าควรดูแค่ภาค Never Say Never Again เท่านั้นครับเพราะอย่างน้อยบอนด์ในภาคนี้ก็รับบทโดยชอนคอนเนอรีและเนื้อเรื่องก็อิงมาจากนิยายเจมส์บอนด์ด้วยต่างจาก Casino Royale ของเดวิดนิเวนที่ผมมองว่าน่าจะเน้นตลกจนขาดความเข้มข้นหรือแม้แต่ความเป็นหนังเจมส์บอนด์ด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้เพื่อนๆท่านไหนที่เคยชมหนังบอนด์ทั้งสองภาคนี้มาแล้วสามารถมาร่วมพูดคุยหรือมารีวิวในช่องคอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บอนด์แฟนฟอยเวอร์ก็ขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ